วัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีปาฏิหาริย์การกระทำที่เกินวิสัยมนุษย์ธรรมดาจะกระทำได้เพราะปาฏิหาริย์เป็นผลเกิดจากจิตใต้สำนึกได้รับการพัฒนาจนถึงจุดที่เรียกว่าอภิญญาหากผู้ใดสามารถปฏิบัติได้ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้นั้นได้โดยปาฏิหาริย์แบ่งออกเป็น3อย่างคือปาฏิหาริย์ประการที่1คืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นอุตริมนุษยธรรมมนุษย์ทั่วไปทำไม่ได้เพราะเกิดจากอานุภาพของใจที่หยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์จะน้อมใจไปในทางใดก็ได้สามารถแสดงฤทธิ์เดชได้หลายอย่างเช่นคนเดียวทำเป็นหลายคนได้หลายคนทำเป็นคนเดียวได้ทำให้ปรากฏทำให้หายไปทะลุกำแพงเหินฟ้าทะลุภูเขาดำดินไปได้อย่างว่างเปล่าหรือดำน้ำเหาะเหินเดินอากาศมีอิทธิฤทธิอานุภาพมากใช้อำนาจด้วยกายไปถึงพรหมโลกก็ได้ปาฏิหาริย์ประการที่2ก็คืออเทศนาปาฏิหาริย์เป็นการอ่านใจรู้ความคิดเห็นของผู้อื่นได้อ่านใจของคนได้ถ้าคนไหนมีศรัทธาในพุทธศาสนาเมื่อได้ฟังถ้อยคำของผู้ที่รู้ใจตัวเองก็ยิ่งเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในการปฏิบัติธรรมถ้าเป็นคนที่ไม่ศรัทธาในธรรมะก็จะถือว่ามีข้อโต้แย้งว่าอาจเป็นเพราะคนพูดนั้นเรียนวิชาอ่านใจคนมาไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรเลยดังนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าไม่ยินดีที่จะให้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้ใช้อภิญญาข้อที่1และข้อ2เน้นไม่ให้ผู้ปฏิบัติธรรมแสดงอุตริธรรมปาฏิหาริย์ประการที่3อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นการสอนธรรมะให้ผู้ฟังตรึกตรองและปฏิบัติธรรมแนะนำให้ละอกุศลธรรมและสร้างกุศลธรรมอบรมพิจารณาใช้ปัญญาเห็นจริงด้วยตนเองไม่ใช่เกิดจากการใช้อิทธิฤทธิ์ทางการทายใจแต่เป็นการเกิดจากการทราบซึ้งในธรรมะที่ได้จากการปฏิบัติตามคำสอนของพุทธองค์ยังตรัสอีกว่าปาฏิหาริย์เป็นเรื่องปกติธรรมดาในพุทธศาสนาการทำปาฏิหาริย์ต่างๆให้เกิดขึ้นได้นั้นผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีใจที่บริสุทธิ์2มีอานุภาพแห่งการปฏิบัติธรรม3มีใจที่หยุดนิ่งสงบมากจนถึงจุดที่จะนึกคิดสิ่งใดก็สำเร็จสมปรารถนาได้ทุกประการเป็นสิ่งที่ปุถุชนทำกันไม่ได้เป็นสิ่งที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติจึงเรียกว่าปาฏิหาริย์เพราะเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อในคนที่มีใจไม่หยุดนิ่งแต่ถ้าผู้มีใจหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์แล้วถือว่าเรื่องปาฏิหาริย์เป็นเรื่องธรรมดามากพระพุทธองค์ทำเรื่องเหล่านี้ได้หมดอยู่เหนือจินตนาการที่มนุษย์จะทำได้ท่านทรงเน้นการสอนให้คนปฏิบัติธรรมมากกว่าที่จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหลือเชื่อหมายถึงเรื่องที่เกินความจริงโอกาสที่เกิดขึ้นน้อยมากยากที่จะเชื่อถือได้ไม่น่าจะเป็นจริงไม่น่าจะเป็นไปได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวบุคคลไม่ได้ผ่านการฝึกฝนหรือปฏิบัติธรรมใดๆตัวอย่างเช่นคนที่ระลึกชาติได้เกิดใหม่เป็นเด็กอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแต่พูดถึงบ้านเก่าถึงเรื่องการตายมาได้อย่างถูกต้องแม่นยำไม่ว่าจะกล่าวถึงชื่อพ่อแม่สามีภรรยาลูกบ้านเลขที่ตำบลจังหวัดหรือแม้กระทั่งสิ่งของส่วนตัวที่เขาซ่อนไว้ก่อนตายซึ่งไม่มีใครรู้แต่พอโตขึ้นมากเข้าความทรงจำเหล่านั้นจะเลือนหายไปเองเรื่องเหลือเชื่อต่อมาได้แก่การได้ยินและเห็นบ่อยๆ2ได้แก่การตายแล้วฟื้นขึ้นมาและมาเล่าบอกกล่าวว่าไปเห็นนรกสวรรค์อย่างไรอธิบายได้อย่างชัดเจนจนคนฟังเห็นภาพพจน์ได้เลยเพราะถ้าเราไม่เห็นมากับตาตัวเองไม่สามารถที่จะเล่าได้อย่างละเอียดต่อมาการฟังเสียงของสัตว์พูดเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากที่คนเราจะฟังภาษาสัตว์พูดได้หรือสื่อสารกับสัตว์ได้
เมื่อสมัยก่อนนั้นคนเรามีจิตใจที่บริสุทธิ์มากจึงสามารถพูดคุยกับสัตว์ได้และตอบโต้กันได้แต่พอโลกพัฒนาขึ้นจิตใจคนเราเปลี่ยนไปไม่สามารถที่จะฟังหรือได้ยินสัตว์พูดอะไรได้มีแต่คนบางคนเท่านั้นที่สามารถได้ยินหรือสื่อสารกับสัตว์ได้เรื่องที่หนึ่งมีหญิงสาววัยรุ่นตอนกลางคนอายุ30กว่าอยู่ในวัยทำงานหาเงินกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวและเลี้ยงดูครอบครัวเธอเป็นคนปกติทั่วไปทำงานกินเที่ยวณเวลานั้นเธอไม่ได้สนใจเรื่องธรรมะเลยด้วยซ้ำไปเพราะคิดว่าเป็นเรื่องของคนสูงอายุมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เธอตื่นนอนขึ้นมาประมาณ9 โมงมีนกพิราบบินมาเกาะหน้าต่างเธอตรงข้างเตียงที่เธอนอนส่งเสียงร้องว่าตื่นสักทีตื่นสักทีตื่นสักทีเธอตกใจเอ๊ะใครมาปลุกเรามองดูของที่มาของเสียงนั้นก็เห็นว่าเป็นนกพิราบส่งเสียงร้องเห็นปากนกพิราบขยับเรื่องตื่นสักทีตื่นสักทีเธอไม่แน่ใจตนเองคิดว่าหูคงฝาดไปแน่ๆพอเธอตื่นมานกก็บินจากไปเธออยากรู้ว่าที่เธอได้ยินเป็นเรื่องจริงหรือมโนไปเองแต่ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เธอต้องมโนนกพิราบมาปลุกให้เธอตื่นพออีก1 อาทิตย์ต่อมาเธอจะลองดูว่านกตัวนี้จะมาปลุกเธออีกหรือเปล่าปรากฏว่านกมาปลุกจริงๆครั้งนี้เธอได้ยินชัดๆเลยว่าตื่นสักทีตื่นสักทีตื่นสักทีเธอตอบนกไปว่าฉันตื่นนานแล้วฉันอยากรู้ใช่เสียงของเธอที่ปลุกฉันหรือเปล่านกเอียงคอฟังแล้วก็บินจากไปทีนี้บินมาปลุกทุกวันเวลา6 โมงเช้าเธอก็สงสัยว่ามันบินมาปลุกเธอเรื่องให้ตื่นเรื่องอะไรหรือในอีกความหมายไม่ใช่ว่าให้ตื่นนอนหรือให้ตื่นใจในธรรมะหันมาสนใจปฏิบัติธรรมหรือเปล่าก็ไม่ทราบเรื่องที่สองข้างบ้านเธอเป็นคนอิสลามพอมีฐานะคนหนึ่งสามีภรรยามีอาชีพขายเนื้อตลาดสดใกล้บ้านทุกวันและจะกลับมาพร้อมกันในตอนบ่ายแต่มาตอนหลังสามีไปส่งภรรยาขายเนื้อที่ตลาดในตอนเช้าและไปรับกลับในตอนเย็นตอนกลางวันสามีจะมาเลี้ยงนกเขาซึ่งเขาลงทุนไป1 ล้านบาทซึ่งนกเขาราคาตัวละ200,000เพื่อมาฝึกนกเขาให้ขันเสียงดังนานๆมีทั้งหมด5 ตัวหลังจากนะข้างบ้านซึ่งซื้อนกเลี้ยงมาได้เพียง1 อาทิตย์นกพิราบก็บินมาเกาะที่ระเบียงบ้านของคนเลี้ยงนกไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะนกตัวเดียวกันหรือเปล่านกส่งเสียงร้องว่ากู้เขาสิลูกกู้เขาสิลูกกู้เขาสิลูกร้องทุกวันในตอนเช้าเป็นเวลา7 วันเธอก็หวังดีไปบอกลุงข้างบ้านว่าลุงได้ยินเสียงนกพิราบบินมาเกาะที่ระเบียงร้องหรือเปล่าลุงบอกว่ามันก็ร้องตามภาษานกละมีอะไรหรือเปล่าเธอก็บอกว่าได้ยินมันร้องเสียงเหมือนคนเลยนะบอกว่ากู้เขาสิลูกกู้เขาสิลูก5 ครั้งเป็นเวลา7 วันลุงตอบทันทีเลยว่านี่ถ้าแกเป็นผู้ชายฉันจะชกปากแกเลยนะฉันซื้อนกมาประกวดลงทุนไป1 ล้านเป็นนกสายพันธุ์ที่ชนะการประกวดได้ถ้วยรางวัลมากมายพอส่งประกวดแล้วฉันก็จะขายต่อได้เงินรางวัลและกำไรจากการขายนกแกบอกว่าอย่ามาพูดอย่างนี้อีกนะเธอพูดเตือนลุงได้3 วันปรากฏว่านกเขาที่ลุงแกเลี้ยงจะส่งประกวดเป็นโรคอะไรไม่รู้ตายหมดทั้ง5 ตัวเลยลุงแกหมดเนื้อหมดตัวกลายเป็นคนจนธรรมดาและแกก็ไม่เลี้ยงอะไรอีกเลยเรื่องที่3หลังจากที่นกพิราบไปเกาะบ้านลุงข้างบ้านแล้วก็มาเกาะรั้วบ้านตรงกันข้ามมาร้องในตอนเช้าทุกวันเป็นเวลา1 อาทิตย์โดยจะร้องว่าตายแน่ตายแน่ตายแน่ร้อง5 ครั้งทุกวันเป็นเวลา1 อาทิตย์เช่นกันครั้งนี้เธอไม่กล้าไปบอกเพื่อนบ้านเพราะกลัวถูกเขาด่าหาว่าเธอบ้าไปแช่งให้ครอบครัวเขาตายกันทั้งครอบครัวบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายตำรวจมีด้วยกัน8 คนคือพ่อแม่ลูกชาย2แม่ยายหลานชาย1น้องเมีย1
น้องเขยอีก1 คน ในมีฐานะพอสมควรทุกคนอยู่ในวัยที่กำลังทำงานแข็งแรงทุกคน หลังจากนกพิราบมาร้องส่งเสียงส่งข่าวได้1 อาทิตย์ปรากฏเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ 1. คนแรกที่ตายก็คือลูกเขยคนโตซึ่งเป็นตำรวจเป็นเจ้าของบ้านอายุ49 ปีอยู่ๆก็นอนหลับตายที่บ้านเอง 2. ลูกสาวคนโตภรรยาของนายตำรวจนั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆข้าวติดคอตายคาวงข้าวเลยอายุ45 ปี 3. แม่ยายเส้นเลือดในสมองแตกอายุ65 ปี 4. ลูกสาวคนเล็กเดินกลับมาถึงประตูรั้วบ้านอยู่ๆหัวใจวายตายหน้าประตูบ้านเลยอายุ39 ปี 5. หลานชายอายุ 18 ปีถูกรถชนตายที่หน้าปากซอยทั้งหมดตายเรียงกันภายใน1 อาทิตย์ชาวบ้านตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมตายพร้อมกันจัดงานศพหนึ่งยังไม่ทันจะเสร็จยังตามมาอีกหลายศพมาตายเรียงกันแบบนี้พอเสร็จงานศพลูกชายนายตำรวจรีบขายบ้านทันทีย้ายไปอยู่ที่อื่นทันทีหลังจากนั้นนกพิราบก็ไม่บินกลับมาอีกเลยโดยไม่รู้ว่าตัวนกเองไปตายที่ไหนหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นภายใน1 เดือนเท่านั้นเองสวัสดีค่ะ